หลายคนคงรู้จักกับอาการละเมอพูดพอรู้ว่าภาพตัดไปตื่นที่ไหนทำอะไรไว้บ้างอาจมองเป็นเรื่องขำขันแต่ที่จริงแล้วเป็นความผิดปกติที่อันตรายกว่าที่ใครหลายคนคิดโดยเฉพาะละเมอเดินเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุได้ง่ายสาเหตุมาจากอะไรมีทางรักษาหรือไม่มาดูกัน อาการละเมอเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่บ่งบอกถึงคุณภาพการนอนซึ่งเป็นไปในทิศทางที่ไม่ค่อยดีนักเกิดขึ้นในขณะที่สมองของคนเราหลับลึกและมีการเปลี่ยนแปลงแบบกระทันหันโดยที่การเปลี่ยนแปลงนั้นคือมีคลื่นไฟฟ้าแบบการตื่นเข้ามาผสมทำให้เวลาละเมอเป็นภาวะกึ่งหลับกึ่งตื่นมักเจอได้บ่อยในเด็กจึงคาดว่าสาเหตุของการละเมอนั้นอาจมาจากสมองที่ยังพัฒนาไม่เต็มที่จึงมีความเสี่ยงที่จะละเมอนอกจากเรื่องของพัฒนาการทางสมองในส่วนของพันธุกรรมก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดการละเมอหากพ่อแม่มีอาการละเมอเด็กคนนั้นก็จะมีโอกาสละเมอมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวส่วนปัจจัยภายนอกที่เกี่ยวข้องกับการละเมอทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ได้แก่ความเจ็บป่วยบางอย่างทางกายการใช้ยาบางชนิดความเครียดรวมถึงโรคบางอย่างที่ทำให้การนอนไม่เสถียรและมีอาการหลับตื่นโดยปกติแล้วขณะนอนหลับร่างกายคนเราจะเข้าสู่วงจรการนอนสู่การหลับลึกและหลับฝันแต่เมื่อมีการละเมอเกิดขึ้นภาวะการนอนจะเปลี่ยนแปลงไปเป็นการตื่นซึ่งจะเกิดขึ้นเป็นระยะส่งผลให้คุณภาพการนอนลดลงสำหรับการนอนละเมอในทางการแพทย์จะแบ่งออกเป็น3กลุ่มคือ 1. ละเมอหลับฝันการละเมอรูปแบบนี้สมองยังคงทำงานอยู่มักจะเกิดขึ้นขณะกำลังฝันเชื่อมต่อมาจากเหตุการณ์ในฝันเช่นเดินยืนเต้นเป็นต้นไม่ใช่เพียงเด็กเท่านั้นที่จะเกิดอาการละเมอแบบนี้ในผู้ใหญ่เองก็พบอยู่บ่อยครั้งที่สำคัญถ้าเกิดในผู้สูงอายุควรรีบพาไปปรึกษาแพทย์เฉพาะทางด้านการนอนหลับเพราะอาจเกิดความผิดปกติของสมองและอาจเกิดอันตรายตอนละเมอได้ 2. ละเมอหลับเงียบการละเมอรูปแบบนี้สมองไม่ได้ทำงานเพิ่มขึ้นมากนักจากการนอนเพราะมักจะเกิดขึ้นในช่วงหลับลึกอาการละเมอรูปแบบนี้เกิดขึ้นในเด็กมีอาการลุกขึ้นมานั่งกรีดร้องแต่พอตื่นขึ้นมาจะจำอะไรไม่ได้และ 3. ไม่ใช่ทั้งละเมอหลับฝันหรือละเมอหลับเงียบมีอาการทั้งละเมอพูดละเมอสะบทคำต่างๆเป็นอาการที่เกิดขึ้นได้กับทุกช่วงอายุซึ่งจากการศึกษาพบว่าคำที่คนส่วนใหญ่พูดออกมาจะเป็นคำสะบทคำปฏิเสธคำพูดเชิงลบและคำหยาบคายที่มุ่งร้ายว่าผู้อื่นโดยการสะบทในระหว่างนอนหลับพบได้บ่อยในผู้ชายมากกว่าผู้หญิงสันนิษฐานว่าเกิดจากความเครียดและจิตใต้สำนึกตอนนอนอาการของการละเมอแบ่งตามระยะการหลับได้แก่หลับไม่ลึกและหลับลึกหากเป็นระยะจากหลับไม่ลึกไปสู่การหลับลึกเรียกว่าระยะตาไม่กระตุกส่วนระยะตากระตุกจะเป็นระยะหลับฝันโดยการละเมอส่วนใหญ่เกิดในช่วงหลับลึกและหลับฝันหากละเมอพูดละเมอร้องเหงื่อแตกใจสั่นละเมอเดินมักเกิดในระยะหลับลึกส่วนการละเมอในช่วงหลับฝันมักเป็นเหมือนฝันร้ายโดยตื่นขึ้นมาแล้วจะจำได้ว่าเกิดอะไรขึ้นธรรมดาหากฝันว่าเดินวิ่งหรือต่อสู้ร่างกายจะมีการป้องกันไม่ให้เกิดขึ้นจริงแต่ถ้ารายไหนมีการเคลื่อนไหวร่างกายไม่ว่าจะเดินวิ่งเตะหรือต่อยเกิดขึ้นจริงถือเป็นพฤติกรรมที่ผิดปกติขณะหลับโดยการละเมอเดินเป็นความผิดปกติระหว่างช่วงหลับลึกกับหลับตื่นกิจกรรมที่ทำมีตั้งแต่กิจกรรมง่ายๆไปจนถึงกิจกรรมที่มีความซับซ้อนเช่นละเมอขับรถละเมอมีเพศสัมพันธ์เป็นต้นซึ่งเมื่อเข้าสู่วัยรุ่นอาการจะน้อยลงกว่าวัยเด็กยกเว้นมีปัจจัยอื่นมากระตุ้นเช่นเรื่องราวในชีวิตความเครียดส่วนมากเกิดขึ้นขณะหลับลึกในส่วนใหญ่คนเราจะมีการหลับลึกเป็นรอบๆจึงมีการละเมอเกิดขึ้นไม่เกินคืนละ 1-2 ครั้งพบได้น้อยมากที่จะเกิด3ครั้งต่อคืนสำหรับอัตราการเกิดต่อสัปดาห์และเดือนจะแตกต่างกันออกไปในแต่ละรายหากมีปัจจัยมากระตุ้นจะเกิดได้ค่อนข้างถี่ผลกระทบที่ตามมาจากอาการละเมอคือวิตกกังวลเพราะคนกลุ่มนี้จะกังวลเมื่อตนเองต้องไปนอนที่อื่นที่ไม่ใช่บ้านเช่นกิจกรรมค่ายพักแรมส่วนผลกระทบที่ตามมานอกจากนี้ก็คือการมีปัญหากับคนในครอบครัวในคนที่มีอาการละเมอควรพบแพทย์ก็ต่อเมื่อสงสัยว่าอาการละเมอนั้นอาจไม่ใช่อาการละเมอที่แท้จริงแต่อาจเป็นอาการชักขณะหลับสังเกตจากทั่วไปคนเราจะละเมอคืนละ 1-2 ครั้งหากมากกว่านั้นอาจไม่ใช่การละเมอและควรพบแพทย์นอกจากนี้ในส่วนของการละเมอเดินจัดเป็นภาวะที่ควรพบแพทย์เช่นกันเพราะมีความเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายสูงมากในส่วนของการรักษาแพทย์จะทำการซักประวัติและตรวจร่างกายเพื่อหาปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดการละเมอเช่นเครียดหรือการใช้ยาแล้วรักษาตามสาเหตุหากคนไข้มีความเสี่ยงที่จะเกิดโรคอื่นร่วมด้วยเช่นอาการนอนกรนเกิดการอุดกั้นการหายใจขณะหลับที่เป็นสาเหตุของการละเมอควรได้รับการประเมินและได้รับการรักษาอาจมีการตรวจเพิ่มเติมเช่นการตรวจการนอนหลับร่วมด้วยหากพบว่าคนไข้มีอาการละเมอมากแพทย์อาจให้ยาเพื่อลดการละเมอ
การป้องกันสามารถทำได้โดยการส่งเสริมสุขนิสัยการนอนที่ดีการนอนหลับที่เพียงพอเข้านอนและตื่นนอนเป็นเวลาเพื่อคุณภาพการนอนที่ดีซึ่งเป็นการลดความเสี่ยงในการละเมอลงทั้งนี้การรักษาสิ่งแวดล้อมในพื้นที่ของการนอนให้เหมาะสมกับการนอนก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลต่อคุณภาพการนอนและช่วยลดความเสี่ยงต่อการละเมอได้หากพบว่าสมาชิกในบ้านมีอาการละเมอควรเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเช่นการล็อกประตูเพื่อไม่ให้เปิดประตูออกไปข้างนอกได้เมื่อเกิดการละเมอหรือแขวนกระดิ่งไว้ที่ประตูเพื่อเตือนคนในบ้านเมื่อมีอาการละเมอและถ้าหากอยู่คนเดียวและสงสัยว่าตนเองมีอาการละเมอควรพบแพทย์ที่สำคัญที่สุดห้องนอนทุกห้องต้องปลอดภัยไม่มีของมีคมหรือไม่มีอันตรายใดๆช่วยลดความเสี่ยงต่ออันตรายที่จะเกิดขึ้นได้อย่างไรก็ดีในกรณีที่ละเมอไม่มากและนานๆครั้งไม่จำเป็นต้องพบแพทย์และไม่จำเป็นต้องปลุกให้ตื่นคนในบ้านอาจใช้วิธีกล่อมและพาไปนอนต่อแต่ถ้าหากพบว่ามีอาการละเมอมากเช่นละเมอเดินหรืออื่นๆที่ทำให้เกิดอันตรายต่อตัวบุคคลนั้นควรรีบพาไปพบแพทย์โดยด่วนมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ